สมมติฐาน Giant Impact มีใจความสำคัญว่าเมื่อ 4,500 ล้านปีก่อนเหตุการณ์ปะทะกันครั้งใหญ่ระหว่างโลกยุคแรกกับดาวเคราะห์ขนาดเท่าดาวอังคารนามว่าเทียเศษชิ้นส่วนต่างๆได้หลุดลอยและได้ก่อกำเนิดดวงจันทร์ส่วนประกอบของเทียซึ่งเป็นแกนเหล็กหนักของมันรวมเข้ากับแกนโลกทว่านักวิทยาศาสตร์กลับไม่เคยพบร่องรอยของเทียในเข็มขัดดาวเคราะห์น้อยหรือในอุกกาบาตเลยจะเกิดอะไรขึ้นหากดาวเคราะห์ที่สาบสูญดวงนี้ไม่ได้หายไปไหนแต่ว่ามันถูกซ่อนอยู่ภายในโลกของเราเองการค้นพบที่น่าตกตะลึงกำลังชี้เป้าไปที่โครงสร้างขนาดมหึมา2ก้อนที่ซ่อนอยู่ลึกกว่า 2,900 กิโลเมตรใต้พื้นผิวโลกซึ่งอาจจะเป็นส่วนประกอบของเทียและสิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นคือมันอาจจะเป็นกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนระบบธรณีแปรสันฐานที่ทำให้โลกของเรามีสิ่งมีชีวิตได้จนถึงทุกวันนี้ในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปร่วมไขปริศนาแห่งก้นบึ้งของโลกที่เชื่อมโยงเหตุการณ์ชนในอดีตอันรุนแรงกับโลกที่เราอาศัยอยู่ในเทียแกนกลางใต้พิภพขับเคลื่อนแผ่นเปลือกโลกยุคแรกครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับลึกลงไปที่รอยต่อระหว่างชั้นแมนเทิลของโลกกับแกนกลางด้านนอกที่หลอมเหลวคืออาณาจักรที่ยังคงเป็นปริศนาที่สุดแห่งหนึ่งณที่แห่งนี้นักวิทยาศาสตร์ตรวจพบก้อนโครงสร้างขนาดใหญ่2ก้อนซึ่งมีขนาดเท่ากับทวีปและมีความสูงในแนวตั้งกว่า100เท่าของยอดเขาเอเวอเรสต์โครงสร้างมหึมานี้รู้จักกันในชื่อทางเทคนิคว่าเขตความเร็วคลื่นเฉือนต่ำขนาดใหญ่โครงสร้างหลอมเหลวขนาดมหึมาหรือ LLSVPชื่อเรียกนี้มาจากข้อเท็จจริงที่ว่าคลื่นแผ่นดินไหวโดยเฉพาะคลื่นเฉือนจะเดินทางผ่านบริเวณนี้ได้ช้ากว่าชั้นแมนเทิลโดยรอบอย่างเห็นได้ชัดก้อนมวลยักษ์เหล่านี้ถือเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดในแมนเทิลคิดเป็นประมาณ 8% ของปริมาตรแมนเทิลโลกโดยก้อนหนึ่งอยู่ใต้ทวีปแอฟริกาและอีกก้อนอยู่ใต้แผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมามีสมมติฐานมากมายเกี่ยวกับกำเนิดของพวกมันบางก็เชื่อว่าเป็นซากของแผ่นเปลือกโลกมหาสมุทรที่มุดตัวลงไปสะสมตัวหรือเป็นเพียงกระแสความร้อนที่สูงกว่าปกติแต่โครงสร้างเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาที่ขัดแย้งกับความเข้าใจเรื่องวิวัฒนาการของแมนเทิลจนนำไปสู่คำถามที่น่าทึ่งที่สุดในยุคนี้ครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคำตอบนั้นย้อนกลับไปถึงจุดกำเนิดของโลกงานวิจัยล่าสุดเสนอสมมติฐานที่น่าสนใจว่า LLSVP อาจจะเป็นเศษซากที่ฝังอยู่ของวัสดุเนื้อสารแมนเทิลของเทียตามทฤษฎีการชนครั้งใหญ่ขณะที่วัสดุส่วนใหญ่กลายเป็นดวงจันทร์และแกนเหล็กของเทียรวมเข้ากับแกนโลกวัสดุบางส่วนของแมนเทิลเทียกลับถูกดูดซับเข้าสู่แมนเทิลของโลกนักวิจัยพบว่าการจำลองการชนครั้งใหญ่ตามแบบจำลองมาตรฐานแสดงให้เห็นความเป็นไปได้ที่ส่วนหนึ่งของแมนเทิลเทียจะถูกส่งไปยังชั้นแมนเทิลส่วนล่างที่เป็นของแข็งของโลกยุคแรกสมมติฐานนี้จึงเสนอคำตอบให้กับปริศนาการหายไปของเทียในระบบสุริยะโดยชี้ว่าเทียไม่ได้ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงแต่ส่วนสำคัญของมันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกสตีเฟน เจ เดชนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรัฐแอริโซนาชี้ให้เห็นว่าปกติแล้ววัสดุใดๆที่ตกค้างในโลกควรจะถูกลบเลือนและผสมกลมกลืนไปหมดด้วยการพาความร้อนของแมนเทิลตลอด 4,500 ล้านปีแต่ไม่ใช่สำหรับกรณีนี้สิ่งที่ทำให้วัสดุของเทียรอดพ้นจากการถูกหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกับโลกได้คือปัจจัยด้านองค์ประกอบทางเคมีและความแตกต่างของอุณหภูมิจากการสร้างแบบจำลององค์ประกอบทางเคมีพบว่าแมนเทิลของเทียมีความหนาแน่นโดยเนื้อแท้สูงกว่าแมนเทิลโลกยุคแรกประมาณ 2.0 ถึง 3.5%
ความหนาแน่นที่เพิ่มขึ้นนี้เป็นผลมาจากวัสดุแมนเทลของเทียที่อุดมไปด้วยไอออน2ออกไซด์คือสารประกอบไอออนิกสีดำที่ประกอบไปด้วยไอออนเหล็กและไอออนออกซิเจนในปริมาณสูงซึ่งสอดคล้องกับคุณสมบัติของดวงจันทร์ในปัจจุบันนอกจากนี้แบบจำลองความละเอียดสูงยังเผยให้เห็นว่าพลังงานของการปะทะส่วนใหญ่นั้นกระจุกตัวอยู่ในแมนเทลส่วนบนการที่แมนเทลส่วนล่างของโลกไม่ได้ถูกหลอมละลายโดยสิ้นเชิงหลังการชนทำให้วัสดุแมนเทลของเทียที่มีความหนาแน่นสูงและเป็นของแข็งบางส่วนสามารถจมดิ่งลงสู่ฐานของแมนเทลได้เหมือนก้อนวัตถุที่แยกตัวออกจากกันแทนที่จะถูกผสมผสานจนไม่เหลือร่องรอยทันทีหลังการปะทะวัสดุแมนเทลของเทียได้ฝังตัวอยู่ในแมนเทลโลกยุคแรกในรูปของก้อนขนาดใหญ่จากนั้นกระบวนการพาความร้อนของแมนเทลจึงเริ่มทำงานการจำลองธรณีพลศาสตร์แสดงให้เห็นว่าก้อนวัสดุที่หนาแน่นเหล่านี้จะค่อยๆจมลงสู่รอยต่อแกนกลางแมนเทลกระแสการพาความร้อนจะรวบรวมวัสดุที่จมลงไปเหล่านี้เข้าด้วยกันและสะสมเป็นกองความร้อนเคมีที่มีลักษณะเหมือน LLSVP ที่เราเห็นในปัจจุบันโมเดลการจำลองยืนยันว่าวัสดุเหล่านี้สามารถอยู่รอดได้โดยไม่ถูกผสมผสานตลอดประวัติศาสตร์โลกหากพวกมันมีความหนาแน่นสูงกว่าแมนเทลโลกอย่างเพียงพอสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าเศษซากของดาวเคราะห์ที่ตายไปแล้วได้จมลงสู่ฐานรากของโลกและยังคงสภาพเป็นเอกลักษณ์มาจนถึงทุกวันนี้โดย LLSVP กินพื้นที่ประมาณ 3-9% ของแมนเทลการมีอยู่ของพวกมันจึงเป็นผลสืบเนื่องทางธรรมชาติของการชนครั้งใหญ่ที่ก่อให้เกิดดวงจันทร์เพื่อให้สมมติฐานนี้มีน้ำหนักนักวิทยาศาสตร์ต้องค้นหาหลักฐานทางเคมีที่ยืนยันว่า LLSVP มาจากวัสดุดั้งเดิมที่ไม่ได้ถูกผสมเข้ากับแมนเทลส่วนอื่นหลักฐานสำคัญนั้นซ่อนอยู่ในหินภูเขาไฟบาซอลต์จากเกาะในมหาสมุทร LLSVP ที่ฐานแมนเทลทำหน้าที่เป็นรากเหง้าของปล่องปะทุแมนเทลหรือกระแสความร้อนขนาดใหญ่ที่ดันตัวขึ้นสู่พื้นผิวโลกก่อให้เกิดจุดร้อนเช่นหมู่เกาะฮาวายและไอซ์แลนด์การวิเคราะห์ลาวาจากจุดร้อนเหล่านี้พบสิ่งที่ดูคล้ายลายเซ็นดั้งเดิมของก๊าซเฉื่อยเช่นฮีเลียมและซีนอนซึ่งมีอัตราส่วนไอโซโทปแตกต่างจากหินบาซอลต์ทั่วไปการที่ลาวาเหล่านี้มีลายเซ็นก๊าซเฉื่อยในลักษณะที่มีความเก่าแก่ถึง 4,450 ล้านปีแสดงว่าแหล่งกำเนิดของพวกมันหรือ LLSVP ต้องเป็นวัสดุดั้งเดิมที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีที่ก้นบึ้งของโลกสอดคล้องกับแนวคิดที่ว่านี่คือวัสดุแมนเทลของเทียที่ตกค้างมาตั้งแต่ยุคกำเนิดโลกการชนครั้งยิ่งใหญ่ไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ในอวกาศแต่ยังเปลี่ยนโฉมหน้าโครงสร้างภายในของโลกไปอย่างถาวร LLSVP ในฐานะซากของเทียถือเป็นความไม่สม่ำเสมอทางเคมีที่ใหญ่ที่สุดในโลกและมีผลกระทบต่อกระบวนการขับเคลื่อนธรณีวิทยาทั้งหมดโครงสร้างที่หนาแน่นเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการควบคุมการพาความร้อนของแมนเทลและเป็นจุดกำเนิดของปล่องปะทุแมนเทลที่เชื่อมโยงกับภูเขาไฟบนพื้นผิวโลกงานวิจัยบางชิ้นยังเชื่อมโยงความไม่เสถียรของ LLSVP ใต้แอฟริกาเข้ากับการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาในภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกเช่นการยกตัวของพื้นผิวที่น่าทึ่งที่สุดคือการมีอยู่ของเทียที่ฐานแมนเทลอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดรูปแบบการหมุนเวียนแผ่นเปลือกโลกและวัฏจักรของมหาทวีปตลอดช่วงเวลาหลายพันล้านปีที่ผ่านมานอกจากการสร้างจุดร้อนในปัจจุบันแล้วการชนครั้งใหญ่ของเทียอาจส่งผลกระทบที่ลึกซึ้งกว่านั้นในยุคแรกเริ่มการรวมตัวของแกนเหล็กเทียเข้ากับแกนโลกอาจทำให้รอยต่อแกนกลางแมนเทลมีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างมหาศาลการมีอยู่ของแมนเทลส่วนล่างที่เป็นของแข็งผนวกกับอุณหภูมิที่สูงจัดที่ฐานได้สร้างเงื่อนไขที่เหมาะสมสำหรับการเกิดปล่องปะทุแมนเทลที่แข็งแกร่งปล่องปะทุเหล่านี้จะส่งความร้อนสูงจาก LLSVP ขึ้นมาจนอาจทำให้เปลือกโลกยุคแรกอ่อนแอลงนักวิทยาศาสตร์ตั้งสมมติฐานว่ากระแสความร้อนจากมรดกของเทียเหล่านี้อาจเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดกระบวนการมุดตัวของแผ่นเปลือกโลกเป็นครั้งแรกดังนั้น LLSVP จึงเป็นกลไกยักษ์ที่จุดชนวนระบบธรณีแปรสันฐานซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญที่ทำให้โลกเกิดสภาวะที่เอื้อต่อการมีสิ่งมีชีวิต
LLSVP คือร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้ซึ่งเป็นผลที่ตามมาโดยธรรมชาติของการชนที่ก่อกำเนิดดวงจันทร์การค้นพบนี้ช่วยขยายขอบเขตของความเข้าใจของเราว่าเหตุการณ์ในอวกาศเมื่อ 4,500 ล้านปีก่อนยังคงส่งผลกระทบต่อธรณีวิทยาภายในโลกมาจนถึงปัจจุบันโยชิโนริมิยาสกินักธรณีพลศาสตร์กล่าวไว้ว่าหากเราเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นภายในโลกไม่ว่าจะเป็นวิธีการเย็นตัวหรือวิวัฒนาการของชั้นต่างๆเราก็จะสามารถตอบคำถามสำคัญได้ว่าทำไมโลกถึงมีน้ำมีสิ่งมีชีวิตและมีบรรยากาศที่เสถียรกว่าดาวศุกร์หรือดาวอังคารซากดาวเคราะห์เทียที่ถูกฝังไว้จึงเป็นทั้งหลักฐานทางธรณีวิทยาและมรดกทางจักรวาลที่กำหนดชะตากรรมของโลกและอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ไขความลับของโลกแห่งสิ่งมีชีวิตที่เราอาศัยอยู่